18 สเต็ปที่จะทำให้มือใหม่กลายเป็นเทรดเดอร์จริงๆไม่ใช่แค่การเทรดแบบเดาสุ่มไปวันๆพอคลิปนี้ค่ะ B-Side จะเป็นเหมือนแผนที่นำทาง step by step เลยว่าควรเริ่มจากอะไรก่อนถ้าอยากเทรดได้จริงๆเข้าใจตลาดจริงๆดูคลิปนี้ให้จบค่ะเพราะคลิปนี้จะทำให้คุณเป็นเทรดเดอร์ B-Side ให้คุณได้มากกว่าการเทรดเทรดกับ B-Side VIP Partner Official ของ XM วันนี้รับรีเบทเงินคืนทุกการเทรดโอนเข้าบัญชีเทรดอัตโนมัติทุกวันแถมยังมีกิจกรรมสะสมแต้ม Loyalty ที่ทุกการเทรดสามารถสะสมแต้มแลกเป็นบาลานซ์และ B-Side ยังมีแจกอินดิเคเตอร์ฟรีที่จะช่วยให้การเทรดของคุณแม่นยำมากขึ้นเทรดเดอร์ท่านไหนสนใจเป็นสมาชิกกับเราสามารถเปิดบัญชีที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมแน่นอนหรือจะเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่ม Community ของ B-Side เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสเต็ปที่1ต้องเข้าใจก่อนเลยว่าการเทรดเนี่ยไม่ใช่การพนันนะคะคนที่เข้ามาในตลาดนี้เนี่ยแล้วมีความคิดที่ว่าหาเงินเร็วหาเงินง่ายไม่จำเป็นที่จะต้องศึกษานานก็สามารถทำกำไรได้แล้วอันเนี้ยคุณยังไม่พร้อมที่จะเป็นเทรดเดอร์นะคือถ้าคุณมีความคิดแบบเนี้ยมาตั้งแต่แรกก่อนที่จะเข้าตลาดคุณจะเทรดด้วยความโลภคุณจะรีบทำกำไรรีบเข้าแค่คุณมี mindset แบบเนี้ยเล็กๆที่เป็นจุดเดียวแบบเนี้ยคุณกลายเป็นนักพนันไปแล้ว 50% ค่ะเพราะฉะนั้นการปรับ mindset ตั้งแต่แรกเนี่ยมันเลยสำคัญมากๆค่ะอย่างแรกนะคะเราอยากให้ทุกคนเนี่ยมองว่าการเทรดเนี่ยมันเป็นอาชีพหนึ่งซึ่งมันต้องใช้เวลาใช้ความรู้ใช้วินัยใช้สภาพจิตใจค่อนข้างสูงส่วนตัวแล้วไม่สามารถบอกคุณผู้ชมได้นะคะว่าคุณจะสำเร็จภายในกี่ปีหรือว่าจะสามารถทำกำไรจากตลาดนี้ได้อย่างมั่นคงภายในกี่วันสุดท้ายแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลจริงๆค่ะว่าคุณเนี่ยโฟกัสกับสิ่งนั้นมากแค่ไหนเป้าหมายแรกของเรานะคะไม่ใช่แค่การที่จะต้องทำกำไรให้ได้เยอะๆแต่คือการที่ต้องอยู่รอดในตลาดให้ได้นานที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าถ้าเกิดเรามองสิ่งนี้เป็นอาชีพแปลว่าอะไรแปลว่าเราจะต้องทำเงินกับตลาดนี้ให้ได้จริงๆและต้องสามารถทำเงินจากตลาดนี้ได้เรื่อยๆแน่นอนว่าไม่มีใครชนะตลาดได้นะคะแต่จงศึกษาแล้วคิดเหมือนนักลงทุนส่วนมากในตลาดสเต็ปที่2เรามาทำความรู้จักกับการเทรดทองหรือว่า XAU USD กันค่ะอยากให้ทุกคนเนี่ยลองคิดก่อนว่าทำไมทุกคนอยากเทรดทองรุ่นพ่อรุ่นแม่เนาะหรือว่าคนไทยส่วนมากเนี่ยเขานิยมที่จะลงทุนทองกันอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันมีการปรับตัวขึ้นตลอดซึ่งถูกต้องค่ะเพราะว่าทองเนี่ยเป็น safe haven หรือว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยมาตั้งแต่กี่ร้อยปีแล้วเนาะซึ่งจะบอกว่าการเทรดทองในตลาด forex เนี่ยมันคือการเทรดระหว่างทองเปรียบเทียบกับ USD หรือว่าดอลลาร์สหรัฐนั่นเองค่ะถ้าสมมติว่ากราฟทองขึ้นนะคะไอ้กราฟ XAU USD อันเนี้ยมันจะปรับตัวขึ้นตามไปด้วยค่ะแต่ถ้าสมมติว่าทองอ่อนดอลลาร์แข็งกราฟก็จะปรับตัวลงตามลงมาซึ่งแน่นอนค่ะว่าทองไทยนะคะจะขึ้นลงตามทองโลกซึ่งแอดอยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะคะว่าการที่เราเทรดทองดอลลาร์หรือว่า XAU USD เนี่ยจะเป็นคู่สินทรัพย์ที่วิ่งแรงมากกว่าหลายๆคู่เงินอื่นมันได้กำไรเร็วจริงแต่มันก็จะขาดทุนง่ายมากๆเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินเนี่ยสำคัญกับเทรดเดอร์มากๆอยากให้ทุกคนนะคะลองศึกษาเรื่องการเงินเพิ่มเนอะพวกดอกเบี้ยเงินเฟ้อสงครามอันเนี้ยส่งผลต่อราคาทองทั้งหมดและอ่อนไหวง่ายมากๆค่ะสเต็ปที่3เข้าใจพื้นฐานของกราฟราคาค่ะเพราะว่ากราฟเนี่ยคือภาษาหลักของตลาดนะคะถ้าคุณมองกราฟแท่งเทียนออกเนี่ยคุณมองตลาดออกแน่นอนมาเดี๋ยวแอดจะสอนให้ทุกคนนะคะเข้าใจคำว่าแท่งเทียนกันค่ะว่าแท่งเทียนเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างแล้วเราสามารถดูอะไรได้บ้างจาก1แท่งเทียนแท่งเทียน1แท่งนะคะจะประกอบไปด้วยเนื้อเทียนแบบนี้นะคะและไส้เทียนซึ่งเนื้อเทียนอันเนี้ยมันสามารถบอกได้ว่าราคาเนี่ยเปิดที่จุดไหนและปิดที่จุดไหนส่วนไส้เทียนนะคะจะเอาไว้บอกว่าราคาเนี่ยเคยขึ้นไปถึงไหนหรือว่าลงสุดไปถึงไหนนั่นเองอย่างตัวอย่างจากที่แอดได้วาดอันนี้นะคะถ้าสมมติว่ากราฟเป็นขาขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะเวลาที่ราคาเปิดเนี่ยมันจะเปิดต่อจากแท่งก่อนหน้าเสมอราคาจะเปิดอยู่ด้านล่างและปิดด้านบนเสมอเพราะว่ากราฟวิ่งขึ้นแบบนี้นะคะอย่างกราฟแบบนี้นะคะแปลว่าอะไรแปลว่าราคาเนี่ยเคยวิ่งขึ้นไปถึงราคาตรงนี้เลยแต่ว่าใน1แท่งเนี่ยจะมีแรงขายกับแรงซื้อเสมอเพราะฉะนั้น
อาจจะโดนราคาแรงขายเนี่ยกดลงมาให้ปิดที่ราคานี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไส้อยู่ข้างล่างแปลว่าอะไรแปลว่าเคยมีแรงขายเนี่ยดันราคาให้ลงมาด้านล่างแบบนี้แต่สุดท้ายแรงซื้อดันกลับขึ้นไปจนปิดราคาที่ตรงนี้นะคะพอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะว่าไส้เทียนเนี่ยเปรียบเสมือนรอยเท้าเลยนะคะว่าเขาเคยเดินขึ้นหรือเดินลงไปสุดที่ราคาเท่าไหร่ส่วนเนื้อเทียนเราก็จะสามารถรู้ได้ว่าเปิดที่ราคาเท่าไหร่และปิดที่ราคาเท่าไหร่นั่นเองค่ะต่อมาสเต็ปที่4ค่ะเราต้องรู้จักแนวโน้มของตลาดก่อนหรือว่า Market Structure ซึ่งแอดนะคะจะมาสอน Market Structure แบบลงลึกเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างหลักๆเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน3รูปแบบค่ะจะมี Up Trend Down Trend แล้วก็ Sideways หรือว่าขาขึ้นขาลงแล้วก็ Sideways นั่นเองแต่ที่แอดจะมาเสริมก็คือ Sideways Up กับ Sideways Downหลายๆคนนะคะแยกไม่ออกนะคะระหว่างไซด์เวย์ปกติหรือว่าอัพเทรนปกติต่างกันยังไงนะคะรู้ไหมคะว่าทำไมเราถึงต้องเรียนรู้เรื่อง Market Structure เพราะว่าถ้าเกิดเรานะคะรู้ว่าตอนนี้กราฟกำลังเป็นเทรนอะไรถ้าเราเทรดถูกเทรนเราได้เปรียบไปแล้ว 50% เลยค่ะเพราะว่าเรากำลังเทรดตามคนส่วนมากในตลาดเราได้เปรียบแน่นอนอย่างแรกเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับอัพเทรนหรือว่าเทรนขาขึ้นกันก่อนนะคะเทรนขาขึ้นเนี่ยคือการที่ราคานะคะมีการปรับตัวขึ้นไปแบบนี้นะคะและมีการทำภูเขาลงมาแบบนี้และเมื่อไหร่นะคะที่กราฟมีการยกตัวขึ้นไปแล้วสูงกว่าไฮนี้นะคะเราจะเรียกว่าอัพเทรนทันทีเพราะว่ามันได้ทำลายไฮก่อนหน้านี้ให้ยกตัวสูงขึ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเราจะเรียกว่าอัพเทรนทันทีจุดเนี้ยที่สามารถทะลุไฮนี้มาได้ตรงนี้นะคะเราจะเรียกกันว่าบอสค่ะบอสนะคะเป็นตัวย่อของคำว่า break off structure หรือว่าการทำลายโครงสร้างไปในทิศทางเดิมนั่นเองนะคะมันได้ทำลายไฮนี้นะคะที่มันเป็นไฮสูงสุดเนี่ยมันทำลายขึ้นไปได้นะคะแล้วก็ทำไฮใหม่ได้ตรงนี้เนี่ยเราจะเรียกกันว่าบอสนั่นเองต่อมาดาวเทรนคือตรงกันข้ามกับอัพเทรนเลยดาวเทรนคือการที่ราคาปรับตัวลงมามีการยกตัวย่อกลับขึ้นไปอย่างนี้นะคะและก็มีการปรับตัวลงมาทะลุโลก่อนหน้าลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะเราจะเรียกกันว่าดาวเทรนและพอเป็นขาลงนะคะเส้นบอสก็จะอยู่ตรงโลตรงนี้นะคะคือการที่ราคาเนี่ยมันทะลุโลก่อนหน้าลงมาได้นะคะตรงนี้เนี่ยจะเรียกว่าบอสหรือว่า break off structure เลยทันทีเทรนต่อไปนะคะก็คือไซด์เวย์นั่นเองไซด์เวย์คือการที่ราคาวิ่งออกข้างค่ะวิ่งออกข้างไปเรื่อยๆไม่ขึ้นไม่ลงแบบนี้นะคะเราจะเรียกว่าไซด์เวย์ตลาดเนี่ยมันยังไม่เลือกฝั่งว่าจะขึ้นไปฝั่งไหนนะคะเทรดเดอร์ส่วนมากจะไม่ค่อยนิยมเล่นตรงนี้เพราะว่าเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าตอนไหนมันจะเบรกไปทางขาขึ้นหรือว่าเบรกมาทางขาลงเนาะเพราะฉะนั้นการที่เราเทรดด้วยรูปแบบไซด์เวย์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงนะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ชอบไซด์เวย์เนี่ยจะบอกว่ามันเป็นเทรนที่ค่อนข้างเทรดง่ายนะคะเพราะว่าขึ้นไปตรงนี้เราเซลล์เลยลงมาตรงนี้เราบายเลยแต่ว่าเราจะไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะเบรกไปตอนไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะเข้าตลาดตอนที่เรามั่นใจนะคะจะดีที่สุดนั่นเองต่อมานะคะไซด์เวย์อัพคือการที่ราคาเนี่ยมันวิ่งถี่มากปกติเนี่ยอัพเทรนมันจะวิ่งแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ไซด์เวย์อัพคือจะวิ่งประมาณนี้มันวิ่งออกข้างแต่ว่าค่อยๆปรับตัวขึ้นทีละนิดนะคะแบบนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าไซด์เวย์อัพไซด์เวย์อัพนะคะมักจะเกิดในตอนที่กราฟราคาเนี่ยมีการสะสมแรงนะคะเพื่อที่จะขึ้นไปต่อนั่นเองนะคะหรือว่าอาจจะเกิดตอนที่มันอยู่ที่แนวต้านก็ได้เดี๋ยวแอดจะสอนเรื่องแนวรับแนวต้านอีกทีนะคะแนวต้านนะคะถ้าสมมติว่าไซด์เวย์อัพเนี่ยอยู่ที่แนวต้านนะคะมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะปรับตัวลงมาได้เช่นกันเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยราคาอาจจะวิ่งขึ้นไปจนหมดแรงแล้วสะสมแรงเพื่อที่จะลงมานั่นเองนะคะไซด์เวย์ดาวน์นะคะก็มักจะเกิดในช่วงที่กราฟราคาเนี่ยมีการสะสมแรงนะคะถ้าเกิดในช่วงเทรนขาลงนะคะก็จะสะสมแรงเพื่อที่จะลงไปต่อนั่นเองแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่กราฟราคานะคะสะสมแรงในช่วงที่เป็นแนวรับกราฟราคาอาจมีการดีดกลับขึ้นไปนะคะถ้าเกิดไซด์เวย์ดาวน์ในช่วงนี้เพราะว่ากราฟราคาเนี่ยอาจจะหมดแรงแล้วนั่นเองซึ่งเรานะคะสามารถดูได้ง่ายๆเลยนะคะว่ามันจะไปต่อหรือว่ามันจะกลับตัวนะคะให้เราเนี่ยดู3อย่างนี้อย่างแรกเลยก็คือดูเทรนใหญ่ก่อนนะคะถ้าเทรนใหญ่เนี่ยเป็นขาขึ้นแล้วเกิดไซด์เวย์อัพนะคะก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อมากกว่าแต่
แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เทรนใหญ่มันเป็นขาลงแล้วมันอยู่ที่แนวต้านพอดีนะคะก็มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะมีการปรับตัวลงมาหลังทำไซด์เวย์อัพสำเร็จแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะคะอย่างที่2นะคะลองตีกรอบดูนะคะให้เราเนี่ยตีกรอบไฮกับโลแบบนี้ของไซด์เวย์อัพหรือว่าไซด์เวย์ดาวน์นะคะถ้าราคาเนี่ยมีการเบรกขึ้นไปหรือว่าเบรกลงมาเนี่ยก็มีโอกาสที่กราฟราคานะคะจะไปในทิศทางนั้นต่อได้นั่นเองค่ะอย่างที่3นะคะแอดแนะนำมากที่สุดก็คือรอให้ราคาเนี่ยเฉลยทิศทางก่อนว่ามันจะขึ้นหรือว่ามันจะลงนะคะแล้วเราเนี่ยค่อยเทรดนะคะจะมั่นใจแล้วก็ชัวร์มากที่สุดค่ะต่อมาสเต็ปที่5แนวรับแนวต้านค่ะแนวรับนะคะก็คือการที่เรารับไว้อย่างนี้แนวรับลงมาปุ๊บนะคะมักจะมีการเด้งตัวกลับขึ้นไปส่วนแนวต้านนะคะจะอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะราคาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นไปแบบนี้นะคะพอชนต้านเนี่ยราคามีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาแบบนี้นั่นเองนะคะมาแอดจะให้ดูจากราคาจริงเลยนะคะซึ่งแนวรับแนวต้านตรงนี้เราจะเอาไว้ใช้พิจารณาในการเข้าออเดอร์ตั้ง TP แล้วก็ตั้ง SL ได้อีกด้วยนะคะมาที่แนวรับก่อนเรามักจะใช้โลก่อนหน้าที่ต่ำที่สุดเลยนะคะณช่วงนั้นเนาะอย่างอันนี้แอดมองว่าอันเนี้ยคือแนวรับราคานะคะมีการวิ่งลงมาแบบนี้ขึ้นไปลงมาชนแนวรับเด้งกลับขึ้นไปลงมาชนแนวรับเด้งกลับขึ้นไปลงมาชนแนวรับเด้งกลับขึ้นไปแบบนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าแนวรับเขาจะตั้ง SL ไว้ด้านล่างของแนวรับ TP ตั้งไว้ไฮก่อนหน้าก็ได้นะคะก็อาจจะตั้ง TP ไว้ตรงนี้นะคะเวลากราฟเด้งกลับขึ้นไปชน TP ก็เก็บได้แล้วหมายหนึ่งนะคะเป็นการเทรดด้วยแนวรับแนวต้านอันนี้จะเป็นการเทรดที่เบสิกที่สุดแล้วก็ได้ผลดีที่สุดแบบนี้เนี่ยก็สามารถใช้เทรดได้นะคะทุกคนต่อมาแนวต้านนะคะแนวต้านเนี่ยคือการที่ราคานะคะวิ่งขึ้นไปใช่ไหมคะไม่สามารถผ่านราคานี้ได้ลงมานะคะเทรดเดอร์เนี่ยก็อาจจะพิจารณาเข้าออเดอร์ตรงนี้ตั้ง SL เหนือแล้วก็ตั้ง TP อยู่ที่โลล่าสุดได้นะคะแล้วก็เข้าจากจุดนี้นะคะเพราะว่าเป็นจุดแนวต้านที่ราคาเนี่ยเคยขึ้นไปถึงแล้วก็มีการปรับตัวลงมานั่นเองนะคะเราก็จะพิจารณาเข้าออเดอร์จากตรงนี้ประมาณนี้เลยนะคะในการใช้แนวรับแนวต้านในการเทรดซึ่งอันเนี้ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะเวลาที่กราฟราคามีการวิ่งขึ้นไปพอมันวิ่งขึ้นไปมากๆถ้าไม่พ้นราคานี้เราโฟกัสไว้เลยว่าตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแรงนะคะถ้ายิ่งไทม์เฟรมใหญ่เนี่ยแนวต้านหรือว่าแนวรับเนี่ยจะยิ่งแข็งแรงนะคะไทม์เฟรมคืออะไรเดี๋ยวแอดจะสอนในคลิปนี้ด้วยนะคะก็เป็นประมาณนี้นะคะในการใช้แนวรับแนวต้านหรือว่าแนวรับแนวต้านคืออะไรนั่นเองสเต็ปที่6ค่ะเข้าใจ Price Action คือการที่เราสามารถอ่านพฤติกรรมกราฟแบบกราฟเปล่าเลยนะคะอันนี้เนี่ยจะช่วยให้เราพิจารณาการเข้าเทรดได้ดีมากๆเลยมีด้วยกันอยู่5รูปแบบค่ะ Price Action ในวันนี้นะคะมีอะไรบ้างแล้วเราสามารถใช้เทรดยังไงได้บ้างเราจะมาดู Price Action ในฝั่งขาขึ้นกันก่อนนะคะอย่างแรกเลยถ้าสมมติแท่งเทียนเป็นแบบนี้ไม่มีไส้เลยนะคะเป็นแท่งแบบเนื้อเน้นๆเลยนะคะแปลว่าแท่งเนี้ยมีแรงซื้อค่อนข้างเยอะอันเนี้ยเราจะได้เปรียบในการเทรดฝั่งบายค่ะต่อมาถ้าแท่งเทียนมีเนื้อนะคะอยู่ด้านบนแล้วก็มีไส้ทิ้งอยู่ด้านล่างแบบนี้เนี่ยฝั่งบายก็จะได้เปรียบเช่นกันนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าราคาเนี่ยเคยลงมาแล้วแต่มีแรงซื้อดันกลับขึ้นไปฝั่งบายได้เปรียบแน่นอนนะคะเพราะว่าแรงฝั่งบายเนี่ยเยอะมากต่อมาถ้าเราเจอแท่งเทียนแบบนี้เล็กๆจิ๋วๆแบบนี้นะคะวอลลุ่มน้อยวอลลุ่มคือปริมาณการซื้อขายเนาะวอลลุ่มฝั่งบายเนี่ยเริ่มน้อยแล้วอันนี้แอดอยากให้ทุกคนรอก่อนนะคะว่ากราฟราคาเนี่ยมันจะดันกลับขึ้นไปเหมือนเดิมไหมเป็นฝั่งขาบายเหมือนเดิมไหมหรือว่าฝั่งขาบายเนี่ยแรงมันหมดแล้วจะเป็นฝั่งขาเซลล์แล้วอันนี้นะคะอยากให้ทุกคนรอดูแท่งต่อไปก่อนนะคะว่าจะมีแอคชั่นอะไรต่อไปนั่นเองนะคะต่อมาถ้าเราเจอแท่งลักษณะแบบนี้มีเนื้ออยู่ด้านล่างแล้วก็มีไส้อยู่ด้านบนแบบนี้อันเนี้ยเรายังไม่ควรเทรดฝั่งบายนะคะเพราะว่าแรงขายเนี่ยเริ่มมาแล้วแสดงว่าอะไรคะทุกคนแสดงว่าราคาเนี่ยเคยวิ่งขึ้นไปถึงตรงนี้เลยแต่ว่าโดนฝั่งขายตีกลับลงมานะคะฝั่งขายเนี่ยมีแรงไม่ให้ราคาเนี่ยขึ้นไปแล้วนะคะราคาเนี่ยก็เลยดันกลับลงมาแบบนี้แต่ว่ายังปิดเขียวได้อยู่นะแต่ว่าทิ้งไส้แบบนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยแปลว่าเริ่มอันตรายแล้วนะคะก็พักก่อนนะคะรอดูก่อนว่าแท่งต่อไปเนี่ยจะเป็นฝั่งขาลงหรือเปล่านะคะและแท่งสุดท้าย
เนื้อเทียนเนี่ยอยู่ระหว่างกลางไส้เทียนแบบนี้นะคะแปลว่ากราฟราคาเนี่ยเคยวิ่งขึ้นไปเคยวิ่งลงมาเคยวิ่งขึ้นไปแบบนี้แต่ไม่เลือกทางสุดท้ายมาปิดจบปิดเขียวได้นะคะอยู่ที่กลางไส้เทียนแบบนี้อันเนี้ยแอดก็แนะนำให้รอก่อนนะคะเพราะว่าสภาพตลาดตอนนั้นเนี่ยอาจจะยังลังเลอยู่นะคะว่าฉันจะขึ้นหรือฉันจะลงดีนั่นเองนะคะแบบนี้เนี่ยอันเนี้ยอยากให้ทุกคนรอก่อนเนาะแล้วก็รอดูแท่งเทียนถัดไปว่าจะมีปฏิกิริยาหรือว่าพฤติกรรมราคาอะไรต่อไปนั่นเองค่ะต่อมาฝั่งเซลล์เนี่ยตรงกันข้ามกับฝั่งบายถ้าเราเจอแท่งแบบนี้เราจะบายหรือเราจะเซลล์เราก็ต้องเซลล์แน่ๆใช่ไหมคะเพราะว่าแท่งเนี้ยแรงขายค่อนข้างเยอะมากๆนะคะไม่มีไส้เลยคือขายอย่างเดียวอะในแท่งเนี่ยอาจจะมีแรงซื้อแต่ว่าแรงซื้อมันน้อยมากแรงขายเนี่ยมันเยอะมากๆนะคะมันเลยไม่ทิ้งไส้ให้เห็นเลยนะอันนี้เนี่ยเราก็ควรพิจารณาในการขายดีกว่านะคะต่อมาถ้าสมมติว่าเราเจอแท่งแบบนี้เนี่ยเราอาจจะต้องรอก่อนนะคะเพราะว่าแรงซื้อเนี่ยเริ่มมาแล้วนั่นเองนะคะราคาเนี่ยมันเคยลงไปถึงตรงนี้เลยแต่มีแรงซื้อกลับขึ้นไปปิดแดงแบบนี้นะคะแปลว่าอะไรราคาเคยลงไปแล้วแรงซื้อดันกลับขึ้นไปแรงขายอาจจะเริ่มหมดก็อาจจะต้องรอก่อนนะคะจะเย็นๆเนาะต่อไปนะคะถ้าสมมติเราเจอแบบนี้แปลว่าตอนนั้นวอลลุ่มเนี่ยอาจจะน้อยมันอาจจะลงมาเยอะแล้วนะคะแล้วเจอแท่งกระจิตลิดแบบนี้นะคะแปลว่าอะไรแปลว่าแรงขายเนี่ยค่อนข้างที่จะเบาบางแหละแต่ยังมีแรงอยู่นะแต่เบาบางแล้วนะคะเริ่มหมดวอลลุ่มแล้วนะอันนี้เนี่ยก็อยากให้รอก่อนนะคะเพราะว่าอาจจะเปลี่ยนฝั่งเป็นขาขึ้นแล้วก็ได้เช่นกันเราอาจจะต้องรอดูแอคชั่นของแท่งต่อไปอีกทีหนึ่งนะคะต่อมาถ้าเราเจอแท่งแบบนี้แปลว่าราคาเคยดันขึ้นไปถึงตรงนี้เลยนะคะแต่แรงขายปึ้มกลับลงมาแบบนี้อันนี้เนี่ยก็เหมาะกับการขายลงมานะคะเพราะว่ามันเคยขึ้นไปแล้วเขาไม่ให้ขึ้นนะคะก็เหมาะที่จะเซลล์ต่อลงไปนั่นเองค่ะสุดท้ายอันนี้เนี่ยก็จะเป็นแท่งลังเลเนาะว่าเฮ้ยฉันจะขึ้นหรือฉันจะลงดีนะคะถ้าเกิดเจอแท่งแบบนี้นะคะเราก็รอดูแอคชั่นต่อไปก่อนว่ากราฟเนี่ยเขาจะเลือกทางเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลงต่อนั่นเองค่ะมาถึงสเต็ปที่7ค่ะ time frame คืออะไรมันคือกรอบเวลาของแท่งเทียนค่ะว่า1แท่งเทียนเนี่ยมันใช้เวลาในการเปิดและปิดภายในเวลากี่นาทีหรือกี่ชั่วโมงนั่นเองถ้าสมมติว่าเราตั้ง time frame ที่1นาทีแปลว่าแท่งเทียน1แท่งเท่ากับการซื้อขายภายในระยะเวลา1นาทีถ้าเราเลือก1ชั่วโมงแปลว่าอะไรคะแปลว่าแท่งเทียน1แท่งใช้เวลาในการซื้อขาย1ชั่วโมงtime frame ใหญ่เนี่ยเทรดเดอร์ส่วนมากนะคะเขาจะเอาไว้ดูภาพรวมของกราฟราคานะคะว่าตอนนี้ภาพรวมของ time frame ใหญ่เนี่ยกำลังวิ่งเป็นเทรนอะไรนะคะและเราเนี่ยก็จะใช้ time frame เล็กๆนะคะในการเข้าเทรดกันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะแบ่ง time frame นะคะออกเป็น2ประเภทก็คือ minor และ major minor เนี่ยคือ time frame เล็กส่วน major คือ time frame ใหญ่ time frame เล็กเนี่ยเราจะเริ่มกันตั้งแต่1นาทีไปจนถึง30นาทีส่วน time frame ใหญ่นะคะเราจะเริ่มกันตั้งแต่1ชั่วโมงขึ้นไปเลยนั่นเองนะคะก็คือเป็นวันเป็นเดือนเลยนั่นเองซึ่งจากสเต็ปแนวโน้มตลาดนะคะก็แอดเนี่ยอยากให้ทุกคนนะคะลองดูใน time frame ใหญ่ก่อนว่าตอนนี้แนวโน้มเขาอะมันกำลังเป็นแนวโน้มอะไรสมมติว่า time frame ใหญ่นะคะเป็นแนวโน้มขาขึ้นแต่ว่า time frame เล็กเนี่ยเรามองมันเป็นขาลงอะใน time frame เล็กมันอาจจะเป็นแค่สวิงย่อของ time frame ใหญ่ก็ได้แล้วแอดได้สอนmarket structure ไปแล้วเนอะว่ากราฟราคาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นไปแต่ต้องมีการย่อตัวกลับลงมาเสมอเพื่อทำแรงส่งขึ้นไปต่อแอดเลยอยากให้ทุกคนนะคะพิจารณาแล้วก็ดูจาก time frame ใหญ่ก่อนแล้วค่อยกลับมาดูที่ time frame เล็กนะคะเราจะได้เทรดตามเทรนด์ได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะสเต็ปที่8ค่ะอยากให้ทุกคนเนี่ยทำความเข้าใจเกี่ยวกับข่าวที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำนะคะทองคำเนี่ยจะได้รับผลกระทบจากข่าวเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนไหวอย่างที่แอดได้บอกไปนะคะอย่างพวกเศรษฐกิจสงครามดอกเบี้ยปัจจัยหลักๆค่ะที่ทำให้ทองขึ้นนะคะจะมีดอลลาร์อ่อนนะคะมีดอกเบี้ยลดมีเศรษฐกิจของสหรัฐไม่มั่นคงเกิดสงครามอันนี้นะคะจะทำให้ทองเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้ง่ายมากๆนะคะส่วนทองจะปรับลงต่อเมื่อไหร่นะคะต่อเมื่อดอลลาร์แข็งดอกเบี้ยสูงเศรษฐกิจของสหรัฐดีนะคะอันนี้เนี่ยก็จะส่งผลให้ราคาทองเนี่ยมีการปรับตัวลงมาแอดจะอธิบายง่ายๆแล้วกันนะคะว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นเนาะถ้าสมมติว่าตอนนี้เศรษฐกิจสหรัฐไม่ดีอ่ะเราจะเอาเงินไปลงกับดอลลาร์ไหม
ไม่ถูกต้องเลยค่ะเราจะเอาไปลงกับสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนเราสูงต้องคิดเหมือนว่าเราเป็นนักลงทุนนะคะเวลาเราอ่านข่าวมันจะช่วยได้มากเลยค่ะและข่าวสำคัญนะคะที่แอดอยากให้ทุกคนโฟกัสและจำไว้เลยนะคะก็คือข่าววันศุกร์แรกของทุกเดือนจะมีข่าวนอนฟาร์มเปโลนะคะหรือว่าข่าวการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐนั่นเองค่ะที่จะออกทุกเดือนเลยแล้วก็เป็นข่าวที่แรงที่สุดด้วยนะคะในแต่ละเดือนซึ่งจะทำให้ราคาทองเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับขึ้นหรือว่าปรับลงได้ประมาณ 1,000 ถึง 3,000 จุดในข่าวเดียวเลยค่ะก็เวลาที่ออกก็น่าจะประมาณ1 ทุ่มครึ่งนะคะก็แล้วแต่ว่าช่วงนั้นมีอะไรหรือเปล่าแต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ1 ทุ่มครึ่งค่ะสเต็ปที่ 9 แล้วนะคะก็คือเรียนรู้เรื่องการบริหารเงินหรือว่า money management นั่นเองค่ะต้องบอกว่า money management เนี่ยคือหัวใจหลักของการเทรดให้รอดในตลาดนี้เลยก็ว่าได้นะคะคือเวลาเราจะเทรดเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเรายอมเสียกี่เปอร์เซ็นต์ต่อการเทรด1 ครั้งเราไม่ควรที่จะเปิดล็อตใหญ่เกินเงินทุนที่เรามีเพราะว่าต่อให้เราวิเคราะห์ถูกทางหลายครั้งเนี่ยแต่ถ้าเราผิดทางครั้งเดียวเนี่ยเรามีโอกาสที่จะพอร์ตแตกได้เลยนะและแอดนะคะก็จะไม่บอกว่าห้าม all in นะความจริงการ all in เนี่ยมันมีการ all in ที่สามารถทำได้นะคะแต่ควรเป็นการ all in ที่มีการ MM นอกพอร์ตมาแล้วนะคะเป็นการ all in ที่ฉลาดยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราจะเทรดข่าวอย่างนอนฟาร์มนะคะแอดจะบอกสมาชิกเสมอเลยว่าให้เราเนี่ยแยกพอร์ตเทรดนะสมมติว่าเรายอมเสียที่$100เราแยกมาเลยพอร์ตเดียว$100ในนั้นมีทุนแค่$100แล้วเราก็เทรด all in กับมันได้นะคะ all in คือการที่เราเนี่ยยอมขาดทุนด้วยเงินทั้งพอร์ตนั้นที่เรามีนั่นเองนะคะแบบนี้นะคะก็จะเป็นการที่เราเนี่ยมีการ MM Money Management มานอกพอร์ตแล้วนะคะเราถึง all in กับพอร์ตนี้ได้นั่นเองนะคะสเต็ปที่ 10 ค่ะรู้จัก stop loss take profit แล้วก็การออกล็อต stop loss นะคะคือจุดที่เรายอมขาดทุนค่ะส่วน TP นะคะก็คือจุดที่เราเก็บกำไรนั่นเองทุกคนต้องยอมรับก่อนนะคะว่าการที่ทุกคนเข้ามาในตลาดเนี้ยเราไม่มีทางที่จะได้วินเลท 100% แน่นอนเทรดเดอร์มืออาชีพก็ไม่มีทางชนะทุกไม้แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้ว่าถ้าผิดทางเนี่ยเรายอมเสียที่เท่าไหร่และถ้า TP เนี่ยเราเก็บกำไรที่จุดไหนนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมีแผนก่อนที่เราจะเข้าเทรดเสมอส่วนล็อตนะคะก็คือปริมาณการซื้อขายในแต่ละไม้ในแต่ละออเดอร์ของเรานั่นเองนะคะเป็นตัวที่จะชี้วัดเลยว่าถ้ากราฟวิ่ง1จุดเนี่ยเราจะได้กำไรหรือว่าเราจะขาดทุนกี่ดอลกี่บาทนั่นเองนะคะแนะนำว่ามือใหม่เนี่ยออกล็อต 0.01 พอนะคะเป็นล็อตที่ต่ำที่สุดที่สามารถออกได้ในบัญชี Standard แล้วนะคะสเต็ปที่ 11 Risk and Reward Ratio นะคะหรือว่า RR นั่นเองนะคะก็คือความเสี่ยงต่อผลตอบแทนนั่นเองสมมุติว่าเราตั้ง RR 1:1แปลว่าอะไรแปลว่าเราวางความเสี่ยงไว้ที่ 1,000 จุด TP ไว้ที่ 1,000 จุดเท่ากันอันนี้เนี่ยถ้าเราจะขาดทุนเราขาดทุน 1,000 จุดถ้าเรา TP เรา TP 1,000 จุดแต่เมื่อไหร่ที่เราตั้ง Risk อยู่ที่ 1 Reward อยู่ที่ 2 เมื่อไหร่นะคะเราวางออเดอร์เราตั้งSL ไว้ที่ 1,000 จุด TP ไว้ที่ 2,000 จุดถ้าสมมติว่าเราเทรด10 ไม้เราขาดทุนเลย5ไม้เราชนะ5ไม้เราไม่ได้กำไรนะแต่เราก็ไม่ขาดทุนเราเท่าทุนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้ง Risk and Reward Ratio หรือว่า RR ในการเทรดแต่ละครั้งเนี่ยมันคือแผนการเทรดที่ดีมากๆเลยนะคะสเต็ปที่ 12 การสร้างแผนการเทรดของตัวเองค่ะ Trading Plan เนี่ยเป็นกฎส่วนตัวของแต่ละคนก่อนเข้าเทรดเลยนะคะแอดบอกเลยว่าคนที่ไม่มีแผนเนี่ยเทรดตามอารมณ์แน่นอนเพราะฉะนั้นต้องมีแผนก่อนเข้าเทรดนะคะเช่นเราจะเข้าเมื่อไหร่ออกตอนไหนเสี่ยงได้เท่าไหร่เทรดช่วงเวลาไหนจะหยุดเมื่อไหร่อันนี้เนี่ยอยากให้มองการเทรดเป็นอาชีพหนึ่งเนอะที่เราจะต้องตั้งกฎเกณฑ์ให้มันด้วยแล้วก็โฟกัสตามแบบแผนที่เราได้วางไว้ค่ะสเต็ปที่ 13 การฝึกจิตใจในการเทรดค่ะจะบอกว่าสิ่งที่เรียกว่าจิตวิทยานี่แหละค่ะที่จะเอาไว้แยกระหว่างนักพนันกับนักเทรดไม่ว่าจะเป็นพวกเรื่องความกลัวความโลภการอยากเอาคืนการที่เราไม่ยอมรับความผิดพลาดอันนี้คือสาเหตุที่ทำให้พอร์ตเสียพอร์ตติดลบพอร์ตแตกเพราะฉะนั้นการเทรดเนี่ยไม่ใช่แค่การที่เรามาฝึกเทรดอย่างเดียวหาความรู้อย่างเดียวแต่คือการบริหารจิตใจและ mindset ของเราอีกด้วยค่ะทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่าการเทรดเนี่ยมันไม่เครียดไม่โลภไม่รู้สึกอยากเอาคืนถ้าคุณทำได้นะคะแอดบอกเลยคุณเป็นเทรดเดอร์ที่ดีได้แน่นอนค่ะสเต็ปที่ 14 ฝึกเดโมก่อนลงเงินจริงค่ะจะบอกว่าบัญชีเดโมเนี่ยมันเหมือนเป็นสนามฝึกซ้อมนะคะที่เอาไว้ให้เราเนี่ยลองกดเทรดลองเช็คแผนเทรดของเราว่า
เราเข้าใจถูกไหมเรื่องแนวรับแนวต้านต่างๆนะคะแต่เราจะฝึกเรื่องอารมณ์ยากมากมโนจิตตั้งจิตดีๆนะคะว่าพอร์ตเดโมที่เราเทรดเนี่ยคือเงินจริงของเราจะควบคุมมันยังไงเราจะออกหลอตมันยังไงเราจะตั้ง TP ตั้ง SL มันยังไงนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยทำแบบนั้นจริงๆให้ได้นะคะทำตามแบบแผนให้มั่นใจก่อนเปิดพอร์ตจริงแล้วก็ลงสนามค่ะสเต็ปที่15จดบันทึกการเทรดทุกครั้งค่ะมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า trading journal นะคะเป็นการที่เราเนี่ยเอาไว้บันทึกเลยว่าเราเข้าออเดอร์จุดนี้เข้าเพราะอะไรตั้ง TPSL ตรงไหนทำไมเราถึงวาง TPSL ตรงนั้นเราชนะเพราะอะไรเราแพ้เพราะอะไรกำไรขาดทุนเพราะอะไรมีอะไรที่ต้องปรับปรุงอันนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนจดบันทึกเอาไว้ทุกครั้งที่เทรดด้วยนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเองได้เร็วมากสเต็ปที่16เริ่มจากล็อตที่เล็กที่สุดค่ะเมื่อเรานะคะเทรดมั่นใจแล้วมีแบบแผนที่ชัดเจนแล้วนะคะก็เริ่มฝากเงินเริ่มเทรดได้เลยนะคะอย่าเข้าไปด้วยความมั่นใจเกินไปนะคะถึงแม้ว่าเราจะมั่นใจในพอร์ตเดโมแล้วเราจะมั่นใจในระบบเทรดของเราแล้วแต่ตลาดไม่ได้วิ่งเหมือนเดิมตลอดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะใช้หลอตเล็กที่สุดก่อนอย่างที่แอดได้บอกไปนะคะเพื่อฝึกอารมณ์ฝึกจิตใจเพราะว่าการเทรดด้วยพอร์ตจริงเนี่ยแอดบอกเลยไม่ได้เหมือนเดโมถึงแม้ว่ามันจะเป็นเดโมนะคะแต่ความจริงเนี่ยมันช่วยอะไรไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าถ้าเราลงตลาดจริงเมื่อไหร่ครั้งแรกเลยนะเราจะเริ่มมีความรู้สึกไม่กล้าและลังเลและจะผิดทางไหมนะเราจะมีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆถึงแม้ว่าเราจะเตรียมใจมาแล้วก็ตามนะคะสเต็ปที่17นะคะอยากให้ทุกคนโฟกัสที่ process นะคะไม่ใช่การทำกำไรระยะสั้นเทรดเดอร์มือใหม่นะคะมักจะมีความคิดที่ว่าวันนี้ฉันจะทำกำไรให้ได้เท่าไหร่แต่เทรดเดอร์มืออาชีพนะคะเขาจะมีความคิดที่ว่าวันนี้ยอมขาดทุนที่เท่าไหร่และจะทำตามแบบแผนแบบ 100%พอถ้าแผนเราดีระบบเทรดเราดีนะคะเราสามารถทำกำไรจากตลาดนี้ได้ระยะยาวแน่นอนนะคะตลาดเนี่ยไม่ได้ปิดหนีไปไหนแล้วก็มีให้เราเทรดได้ทุกวันเลยนะคะแต่ว่าถ้าเทรดทองเนี่ยได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเสาร์อาทิตย์ตลาดปิดสเต็ปที่18นะคะแอปหรือโปรแกรมที่เอาไว้เทรดนั่นเองนะคะว่ามีอะไรบ้างหลักๆที่สำคัญเลยนะคะอย่างแรกเรื่องโบรกเกอร์ที่แอดอยากฝากเอาไว้นะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยโบรกเกอร์เถื่อนค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะแล้วก็โบรกปลอมเยอะมากๆนะคะซึ่งโบรกเกอร์เนี่ยจะเป็นตัวกลางนะคะระหว่างเรากับตลาดก็คือโบรกเกอร์เนี่ยจะมีหน้าที่รับฝากรับถอนเงินของเราแล้วก็มีหน้าที่ส่งคำสั่งซื้อขายของเราเนี่ยเข้าสู่ตลาดนั่นเองนะคะและถ้าใครเป็นมือใหม่นะคะตอนนี้ทาง Broker XM มีโบนัส$30เอาไปลองเทรดดูก่อนนะคะยังไม่ต้องฝากเงินก็ได้รับเลย$30นะคะถ้าเทรดได้กำไรก็สามารถถอนออกมาได้อีกด้วยค่ะติดต่อแอดมินนะคะให้ช่วยซัพพอร์ตได้นะคะที่ Line Official @besight นะคะ BESIGHT ได้เลยค่ะเพราะนอกจากที่เราจะได้โบนัส$30นะคะถ้าเรามีการฝากเงินนะคะเข้าไปเนี่ยเราก็จะได้โบนัสอีก 100% ด้วยค่ะและถ้าเริ่มกดเทรดเมื่อไหร่นะคะก็จะได้รับเงินคืนหรือสิ่งที่เรียกว่ารีเบทนะคะได้ถึง$3ต่อหลอตในคู่ทองเลยถอนออกมาก็ได้หรือว่าเอาไปเทรดต่อก็ได้เช่นกันค่ะแต่จะบอกนิดนึงนะคะว่าถ้าเกิดเปิดตรงกับโบรกเกอร์โดยตรงเนี่ยจะไม่ได้รีเบทตรงนี้นะคะเพราะว่ารีเบทตรงนี้เนี่ยเป็นรีเบทที่ Besight นะคะแบ่งออกมาให้นั่นเองค่ะต่อมาอย่างที่2นะคะก็คือเรื่องของโปรแกรมเทรดค่ะเราจะเทรดในแอปMT5 นะคะหรือว่า MetaTrader 5 นั่นเองนะคะซึ่งโปรแกรมนี้เนี่ยเอาไว้ให้เรากดหลอตกดส่งคำสั่งกดปิดออเดอร์กดเปิดออเดอร์นะคะตั้ง TPSL นะคะเราก็จะเทรดกันในโปรแกรมนี้เลยนะคะอย่างที่3ค่ะ Forex Factory นะคะอันนี้เนี่ยอยากให้มีติดเครื่องไว้นิดนึงนะคะหรือว่าสามารถดูบนเว็บไซต์ของเขาก็ได้นะคะ Forex Factory อันเนี้ยจะเอาไว้ดูข่าวค่ะว่าวันนี้มีข่าวแรงอะไรไหมนะคะซึ่งในเว็บนะคะเขาก็จะแยกไว้เลยว่าข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวที่เกี่ยวกับดอลลาร์หรือว่าคู่เงินอื่นนะคะแต่ว่าเวลาเราดูถ้าเราจะเทรดทองนะคะให้เลือกแค่ดอลลาร์เท่านั้นแล้วก็ดูแค่กล่องแดงก็พอค่ะกล่องแดงเนี่ยคือการที่มันมี Impactกับราคาทองค่อนข้างมากนะคะอันนี้เนี่ยเราก็จะดูแค่กองแดง USD เท่านั้นค่ะและอย่างที่4ขาดไม่ได้นะคะเราต้องมีแอปธนาคารนะคะเพราะว่าเราจะเอาไว้ใช้ฝากเงินแล้วก็ถอนเงินออกมาจากโบรกเกอร์ด้วยค่ะ
และออปชันเสริมค่ะ Trading View นะคะเอาไว้วิเคราะห์กราฟค่ะซึ่งใน Trading View เนี่ยจะดูง่ายเข้าใจง่ายแล้วก็วิเคราะห์ง่ายกว่าบน MT5 นะคะอันนี้ความคิดส่วนตัวนะคะซึ่งถ้าใครเปิดบัญชี XM นะคะที่เปิดผ่าน VSite เนี่ยนอกจากจะได้รับโบนัสไม่ต้องฝากเงินโบนัสฝากเงินรีเบทแล้วนะคะก็ยังได้รับอินดิเคเตอร์ VSite 1 STR อีกด้วยค่ะซึ่งจะเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณเนี่ยพิจารณาการเทรดได้ดียิ่งขึ้นมีระบบช่วยคำนวณหลอตอัตโนมัติตามเงินทุนที่เรามีนะคะแล้วก็มีวินเลทรายเดือนแบบนี้บอกไว้ด้วยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะสำหรับมือใหม่ที่ต้องการเทรดทองในตลาดนี้นะคะสิ่งแรกที่ต้องมีเนี่ยไม่ใช่เงินทุนเยอะนะคะแต่ต้องเป็นวินัยความรู้จิตใจแล้วก็การบริหารแผนการเทรดของเราให้ดีค่ะและถ้าดูคลิปนี้จบนะคะมีข้อสงสัยอื่นๆนะคะมีคำถามอื่นๆอยากรู้เรื่องไหนเพิ่มเติมเนี่ยทาง BSite นะคะมีคลาสออนไลน์สอนทุกเดือนเลยค่ะให้กับสมาชิกนะคะที่เปิดบัญชี XM ผ่าน BSite นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะสามารถเรียนได้ฟรีแล้วก็เรียนได้ตลอดเลยนะคะใครยังไม่เป็นสมาชิกนะคะทักแอดมินมาได้เลยนะคะทุกช่องทางเลยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะคะเป็นกำลังใจให้แอดได้ทำคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย B-Site Beyond Trading